สวัสดีครับสำหรับทริปนี้ผมจะเดินทางจากฉะเชิงเทราไปที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากระยะทางประมาณ734กิโลเมตรเพื่อไปชมน้ำตกทีลอเลแล้วก็น้ำตกขั้นบันไดนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับเพราะตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วสำหรับทริปนี้จริงๆแล้วผมได้ออกเดินทางตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ด้วยภาระหน้าที่การงานผสมกับความขี้เกียจนิดๆหน่อยๆของผมก็เพิ่งจะได้มีเวลาตัดคลิปออกมาให้เพื่อนๆชมกันนี่แหละครับด้วยระยะทางที่ค่อนข้างไกลประกอบกับที่ผมมีเวลาค่อนข้างจำกัดทำให้ผมเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องออกเดินทางในช่วงกลางคืนแม้ว่าหลายๆคนจะทัดทานเพราะเห็นว่าเส้นทางแม่สอดอุ้มผางเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างมืดและอันตรายในทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับที่ผมใช้รถคันใหม่เป็นเจ้า KLR 650มาออกทริปแทนเจ้า Yamaha Bolt R คันเดิมการขับขี่ระยะทางไกลๆขึ้นเขาท่ามกลางความมืดมิดผ่านถนนที่คดโค้งอยู่ตลอดเวลากับรถที่ยังไม่รู้มือทำให้ผมต้องใช้เวลาทำความรู้จักนิสัยใจคอของมันอยู่นานพอสมควรเลยครับตอนนี้เวลา 4:45 แล้วครับเดินทางมาได้ประมาณเกือบ600กิโลแล้วตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้นที่จะเดินทางไปอำเภออุ้มผางนะครับเป็นถนนที่โค้งไปโค้งมาเยอะมาก 1,219 โค้งทั้งหมดยังเหลืออีกประมาณ100กิโลเดี๋ยวเราไปต่อครับในระยะทาง100กิโลเมตรสุดท้ายก่อนถึงอำเภออุ้มผางภายใต้ความมืดมิดซึ่งมองไม่เห็นข้างทางมีผมเพียงลำพังที่ยังใช้เส้นทางอยู่ผมค่อยๆขับขี่อย่างประคองตัวเพราะหากเมื่อไหร่ที่ผมใช้ความเร็วและประมาทจนหลุดโค้งผมอาจจะร่วงลงสู่หุบเหวที่อาจจะมีอยู่ตลอดเส้นทางเมื่อไหร่ก็ได้ผมใช้เวลากับ100กิโลเมตรสุดท้ายนานถึง2ชั่วโมงแต่ในที่สุดผมก็มาถึงอำเภออุ้มผางจนได้ครับตอนนี้เวลา1:00แล้วครับผมเพิ่งมาถึงอำเภออุ้มผางจังหวัดตากใช้เวลาเดินทางทั้งหมด11ชั่วโมงเหนื่อยมากตอนนี้หมดแรงมากเดี๋ยวหาที่พักก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับตอนนี้เวลา8:15 นาทีผมอยู่กับลุงลบนะครับลุงลบจะพาผมเที่ยวที่อุ้มผางเนี่ยตลอด3วันนี้หลักๆก็ไปทีลอเลน้ำตกขั้นบันไดวันนี้ไปคัดกรองก่อนแต่ว่าตอนเช้านี้เราต้องไปคัดกรองที่ทำการอุทยานก่อนนะครับถ้าติดโควิดก็อดลุ้นกันครับแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมเดินทางมาถึงอุ้มผางเนี่ยถึงเวลา1:00ก็ได้ความอนุเคราะห์ที่พักจากป้าแก้วกับลุงลบนะครับก็ไปนอนบ้านลุงลบมาเมื่อคืนอากาศที่นี่เย็นมากน่าจะประมาณ20ได้ไหมประมาณ20องศา ต
การอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเอาละครับหลังจากได้ไปคัดกรองโควิดณที่ทำการอุทยานตามระเบียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วลุงลบก็พาผมมาที่ท่าน้ำหมู่บ้านแม่ป่าละทะเพื่อเตรียมเรือที่นี่ผมได้รู้จักกับเบิร์ตเด็กหนุ่มผู้จะมาช่วยพายเรือและคอยเป็นลูกมือให้กับลุงลบเพื่อพาผมเดินทางเข้าไปชมความสวยงามของน้ำตกทีลอเลและน้ำตกขั้นบันไดซึ่งเป็นจุดหมายสำคัญสำหรับทริปในครั้งนี้และเมื่อเรือพร้อมเราก็เริ่มออกเดินทางในทันทีครับเราเริ่มล่องเรือที่ท่าน้ำหมู่บ้านแม่ป่าละทะต้นน้ำแม่กลองนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำแม่กลองเดียวกับสมุทรสงครามแค่ไปผ่านกาญจนบุรีก็ถูกเรียกว่าแม่น้ำแควแล้วก็กลับไปเรียกแม่น้ำแม่กลองอีกทีนะครับอันนี้ 10 โมง 45 นาทีแล้วใช้เวลาล่องเรือเข้าไปประมาณ5 ชั่วโมงครับในช่วง2 ชั่วโมงแรกหลังจากที่เราเริ่มออกเดินทางผมใช้เวลานี้บันทึกความเงียบสงบและความสวยงามของธรรมชาติทั้ง2 ฝั่งของแม่น้ำธรรมชาติของที่นี่ยังคงบริสุทธิ์ไร้ซึ่งการปรุงแต่งจากโลกภายนอกในช่วงนี้ลุงลบและเบิร์ตยังไม่ได้ออกแรงบังคับเรือมากเท่าไหร่เพียงคัดท้ายเบาๆเพื่อประคองเรือให้ไหลไปตามกระแสน้ำอย่างช้าๆจนกระทั่งราวๆบ่ายโมงครึ่งเราก็จอดแวะบนชายหาดริมหน้าผาอันร่มรื่นเพื่อพักเอาแรงและทานข้าวกลางวันจากสำรับง่ายๆที่ลุงลบเตรียมเอาไว้ให้ตั้งแต่เช้าเมื่ออิ่มหนำดีแล้วลุงลบก็เรียกผมขึ้นเรือเพื่อออกเดินทางต่อพร้อมกับร้องเตือนให้ผมระมัดระวังกล้องโกโปรที่ผมยึดติดอย่างง่ายๆไว้ข้างลำเรือแต่ด้วยความดื้อรั้นและคิดว่าสภาพแม่น้ำข้างหน้าคงจะราบเรียบเหมือนที่ผ่านมาผมจึงยืนยันกับลุงลบว่ากล้องโกโปรของผมยึดแน่นกับเรือเป็นอย่างดีแล้วขอให้ลุงลบอย่าได้เป็นกังวลแต่ในที่สุดผมก็ต้องสูญเสียกล้องโกโปรให้กับแม่น้ำสายนี้จนได้เป็นอย่างไรกันนั้นไปชมกันเลยครับมันหนักไม่จะจมลงข้างล่างนี่แหละครับผลจากความประมาทแต่ไม่เป็นไรยังไงก็เอาคืนมาไม่ได้เราไปลุยแข่งมันๆข้างหน้ากันต่อดีกว่าครับถึงที่พักแล้วเอาของลงก่อนแล้วก็ค่อยไปน้ำตก
มื่อมาถึงพื้นที่ตั้งแคมป์ผมก็พบว่าสัมภาระต่างๆของพวกเราถูกขนส่งโดยไปรษณีย์ป่ามาก่อนล่วงหน้าแล้วพรุ่งนี้ผมค่อยพาเพื่อนๆไปพบกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์แห่งป่าอุ้มผางแห่งนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมต้องรีบตั้งเต็นท์ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องร่องเรือต่อไปชมน้ำตกทีลอเลและน้ำตกขั้นบันไดกันในวันนี้เลยตอนนี้ลุงลบและเบิร์ตพาผมล่องเรือผ่านแก่งอีก 2-3 แก่งลงมาเพื่อไปชมความสวยงามของน้ำตกทีลอเลและน้ำตกขั้นบันไดน้ำตกทั้ง2แห่งจะสวยงามขนาดไหนเราไปชมต่อกันเลยครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาเลยฮะจริงเหรอเลยเปิดได้สวยเลยโอ้โหนี่กันไหนบันไดเดินขึ้นไปข้างบนนะครับโคตรสวยธรรมชาตินี่สุดยอดจริงวะแปลกนะไม่ลื่นเลยนะน้ำไหลตลอดเลยตะไคร่ไม่จับตะไคร่ยังจับไม่ได้ที่ธรรมชาติสร้างนะครับที่คนมาทำไว้นะหายเหนื่อยเลยณตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าทริปเนี้ยทริปที่สุดสำหรับผมแล้วทั้งได้การขี่มอเตอร์ไซค์รวด11 ชั่วโมงนั่งเรือเกือบ5 ชั่วโมงนี่มาชมน้ำตกสวยๆแบบนี้ครับน้ำตกขั้นบันไดโอ้โหช่วงที่สวยสุดช่วงไหนนะนี่ตุลาครับตุลานี่น้ำเพราะว่าเขาเริ่มเปิดท่องเที่ยวแล้วตอนล่องแก่งก็จะสนุกกว่านี้ด้วยนี้น้ำถือว่าน้ำน้อยน้ำตกจะสวยกันนี้แก่งก็ล่องมันกว่านี้ใครมีเวลาก็จองกันไว้นะครับปลายปีช่วงนั้นก็เป็นช่วงอากาศหนาวด้วยอากาศสบายจากขั้นบันไดเดี๋ยวเราไปต่อที่ทีลอเลครับตอนนี้เบิร์ดกับลุงลบกำลังพายทวนน้ำกลับขึ้นไปที่น้ำตกทีลอเลก่อนจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ยอดอ่ะเหนื่อยแทนครับเอาสู้ๆทีลอเลข้างหลังกันนะแล้วเป็นทางทั้งวันรอเล่นเอาแล้วโหนี่ถ้ามาทริปกัน 4-5 คนนั่งในลำเดียวนี่หนักเลยฮึบ
ลากมาเลยครับลุยสุดยอดครับ ได้ลุยทุกอย่างครบหมดเลยอยากช่วยแต่ช่วยไม่ได้ยิ่งช่วยยิ่งแย่อยู่เฉยดีกว่าแล้วมาดูตรงนี้เราจะผ่านมันไปได้ไงโอ้โหเว้ยหลังจากชมน้ำตกทีลอเลและน้ำตกขั้นบันไดเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาที่แคมป์แต่เพื่อนๆรู้สึกเหนื่อยแทนลุงลบกับเบิร์ตไหมครับพายเรือให้ผมแล้วยังต้องกลับมาทำกับข้าวให้ผมทานอีกไปดูกันครับว่ามื้อเย็นนี้จะมีเมนูอะไรบ้างที่ลุงลบและเบิร์ตทำไว้ให้ผม เซฟเบิร์ดเลยเซฟลุงลบทำอะไรให้กินมั้ยเนี่ยไข่เจียวมาตรฐานแกงไก่ฟักทอง ไก่ฟักทองที่เราไปขอเขาข้างทางมา แล้วก็ผัดกะหล่ำปี ปีหมูพริกอันนี้อร่อยว่ะตั้งแต่กลางวันแล้วทำพี่กระถางว่าตื่นกี่โมง รู้ใช่ไหมตื่นโมงเนี่ย นอนเยอะคืนนี้ ผมอยู่บ้านกินไม่ได้เหล้าขาวอะ แม่ ไม่รู้กินมันได้กลินหรือมันเวียนหัวไงไม่รู้กินแต่เบียร์พอมาอยู่ป่าได้กินได้แปลกเหมือนกัน มันเหนื่อยก้า พออยู่ป่าได้กินเหล้าไปกินข้าวไปกินได้ สำหรับเช้าวันที่2ของการเดินทางนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเดินป่าขึ้นไปบนภูเขาด้านบนตรงนู้นเพื่อไปตั้งเต็นท์นอนคืนที่2นะครับเมื่อคืนนี้เราตั้งเต็นท์กันที่ริมแม่น้ำแม่กลองลุงลบกับเบิร์ตช่วยทำอาหารให้ทานอร่อยมากนะครับแต่พอได้เหล้าป่าเข้าไปก็หลับสบายครับเมื่อคืนหลับสบายเดี๋ยววันนี้เราเดินทางกันต่อครับเราจะไปตั้งแคมป์ในคืนที่2ในป่าครับ เพียงไม่นานหลังจากที่พวกเราทั้ง3คนเก็บของและทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์แห่งป่าอุ้มผางก็เดินทางมาถึงเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ป่าที่ผมว่าประกอบไปด้วย3ชีวิตได้แก่พี่พลาและลูกชายส่วนอีกหนึ่งนั้นมีชื่อว่าพังแบงผู้จะมาคอยบรรทุกสัมภาระอันหนักอึ้งของเราในครั้งนี้ดูเหมือนว่าชายหนุ่มอย่างเราทั้ง5คนกำลังเอาเปรียบหญิงสาวผู้มีร่างกายกำยำตัวนี้อยู่เลยนะครับก็ได้อาบน้ำคลายร้อนแล้วพังแบงก็พร้อมเริ่มงานทันทีโดยผมขออนุญาตพี่พลาขึ้นหลังพังแบงเพื่อข้ามแม่น้ำไปด้วยและนี่เป็นประสบการณ์ในการนั่งช้างครั้งแรกของผมอุ้ยโทษเหยียบหัวโอเค
เอาลงก่อนเดี๋ยวขึ้นไปลงตามเดี๋ยวใจเย็นๆน้องแบงโดนเลยครับโดนเลยแล้วกันนะขอบคุณครับอาบน้ำให้ดีก็เอาตายหน่อยเนาะทาครีมไงอาบน้ำเสร็จต้องทาครีมหลังจากเอาของใส่ช้างขึ้นไปแล้วก็เราก็เดินป่ากันต่อครับ เพื่อไปตั้งแคมป์อีกคืนหนึ่งกันเด้อเส้นที่เราเดินนี่ก็เป็นเส้นเดียวกับที่ช้างเดินนะครับตัวเริ่มเทิมเลยขึ้นเขาได้สบายตลอดเกือบชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นทางขึ้นตลอดเลยครับยังไม่ถึงจุดสูงสุดน้องเดินมาทันแล้วครับเดินเร็วมากอ่ะจอดเลยจ้าใครบอกช้างอุ้ยอ้ายไม่อุ้ยอ้ายนะครับโคตรคล่องเลยเนี่ยเดินตามไม่ทันเลยอ่ะตอนนี้มีช้างมาอีก3 เชือกหลบก่อนนะครับหลบให้ช้างมันดื้อแล้วเหรอครับฮะยังจุดพักถือว่าเป็นทริปที่เดินเร็วมากนะครับปกติเราไปเดินเขาที่เราค่อยๆก้าวอันนี้ลุงไล่หลังมาตลอดเลยพักก่อนครับทริปอื่นๆนี่คือเขานอนคืนเดียวที่แก่งไม่ใช่ที่เรานอนเมื่อคืนเดียวแต่เช้าก็กลับมาเดินกลับยาวเลย18 โล เ
สวยเลยบึ้งอยู่กลางป่าถึงแล้วครับสถานที่กลางเต็นท์คืนนี้โอ้มาถึงลุงกับเบิร์ตก็ทำงานเลยทันทีไม่พักหน่อยเหรอครับคุณอยู่มาม่าแล้ว ผมมีแก๊สเดี๋ยวผมต้มผมเองได้เครื่องพลังได้มามากนะครับได้ทำอย่างอื่นได้วันนี้หมดแรงมากเราเดินมากันประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับได้ระยะทางประมาณ6 กิโลตอนนี้4:45แล้วเดี๋ยวตั้งเต็นท์นอนกันที่นี่ก่อนถึง1 คืนพรุ่งนี้เราเหลือระยะทางอีกที่ต้องเดิน12 กิโลกินข้าวเช้าเสร็จก็เดินเลยข้าวเที่ยงไม่ต้องข้าวเที่ยงไปกินที่นู่นถึงบ้านก่อนเดี๋ยวรีบตั้งเต็นท์นะครับวันที่3ครับ7 โมงตรงหลังจากตื่นมาเก็บเต็นท์เก็บสัมภาระทุกอย่างเพื่อเตรียมขึ้นช้างตั้งแต่ตี 5เราต้องเดินกันในวันนี้ประมาณ12 กิโลครับแต่คิดว่าเราคงเดินไม่ยากเท่ากับเมื่อวานเพราะว่าน่าจะเป็นทางลาดไปตลอดทางหลังจากผ่านการเดินเขาที่สันนอกวัวที่ตัวเพ่งและที่อื่นๆก็ที่นี่ถือว่าเดินสบายกว่าทำเวลากันหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้องเดินทางกลับฉะเชิงเทรา700 กิโลในระยะทางประมาณ12 กิโลเนี่ยเราน่าจะไปถึงประมาณเที่ยงยังมีเวลาเดินทางกลับฉะเชิงเทราอยู่นะครับไปครับเอาละครับวันนี้เป็นการเดินวันสุดท้ายของทริปแม้ผมต้องเร่งเดินในระยะทาง12 กิโลเมตรให้ได้ในเวลาไม่เกิน5 ชั่วโมงเนื่องจากผมมีภารกิจที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับที่พักที่จังหวัดฉะเชิงเทราต่อในวันนี้แต่ผมก็ไม่พลาดที่จะแวะชมและสัมผัสกับธรรมชาติสวยๆที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่ารอบๆตัวมันตกลับกลางป่าเดี๋ยวว่าหน้าน้ำใหญ่สวยมาถึงน้ำตกสวยๆทั้งทีโคตรเย็น
หัวมาอย่างนี้แหละ โอ้โหลาบขาเลยเนี่ย ในที่สุดแม้ผมจะเสียเวลาแวะเล่นน้ำตก แต่ผมก็มาถึงที่หมายตามกำหนดพี่พลาและลูกชายซึ่งล่วงหน้ามาถึงก่อน ก็ได้นำรถอีแท็กมารับพวกเราทั้ง3คนไปส่งยังที่ที่ลุงลบจอดรถทิ้งเอาไว้ นี่ครบทุกรสชาติเลยนะครับทั้งทุกอย่างครับตอนนี้ 11 โมงครึ่งประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งเรามาถึงจุดที่เอารถมาจอดไว้ ก็ขออนุญาตปิดทริปการเดินทางโซโล่ไรเดอร์เดี่ยวมอเตอร์ไซค์ที่นี่นะครับสำหรับทริปที่ลอเลน้ำตกขั้นบันไดนะครับขอบคุณลุงลบขอบคุณครับผมน้องเบิร์ตแห่งลุงลบทัวร์นะครับใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็ติดต่อลุงลบได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็ขอบคุณควานช้างที่อะไรนะครับพาราครับพี่พารากับน้องจักรพันธ์แล้วก็ขอบคุณทางแบงค์ด้วยครับที่อุตส่าห์ขนของเข้าไปให้ขออนุญาตปิดทริปที่นี่ครับติดตามการเดินทางครั้งต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ